รเนี่ยสวยจังเลยอ่ะใครอ่ะไม่เจอตั้งนานใครอ่ะใครอ่ะทำไมเดี๋ยวนี้เดินช้าจังแก่แน่เลยแก่แน่เลยเดินช้ามากเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย